ธุรกิจการงานต่างๆภายนอกบัดนี้เรามาทำกิจภายในคือกิจส่วนตัวบุคคลจะทำกิจส่วนตัวได้มันก็ต้องวางกิจธุระส่วนรวมส่วนอื่นซะก่อนไม่ต้องไปกังวลมานึกถึงตัวเองก่อนอื่นว่าตนของเรานะเป็นอยู่อย่างไรในปัจจุบันนี้ร่างกายเป็นอย่างไรจิตใจเป็นอย่างไรนี่ต้องมาคำนึงถึงตนของตนก่อนพระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ว่าอัตตาหิอัตโนนาโถโกหินาโถปโรสิยาอัตตนาหิสุดันเตนะนาถังละพติดุลละพังตนแลเป็นที่พึ่งของตนคนอื่นใครเล่าจะเป็นที่พึ่งของตนได้เมื่อตนฝึกฝนอบรมตนให้ดีแล้วนั่นแหละถึงจะได้ที่พึ่งซึ่งหาได้ด้วยยากดังนี้ องค์สมเด็จพระภูมิภาคเจ้าทรงแสดงภาษิตนี้ไว้ก็เพื่อให้พุทธบริษัททั้งหลายนั้นได้มาหวนคำนึงถึงตนของตนให้มากเพราะว่าตนนี้ย่อมเป็นที่รักของตนอย่างยิ่งนัตถิอัตตะสมังเปมังความรักอื่นเสมอด้วยรักตนไม่มี พระองค์ทรงตรัสไว้เช่นนี้ก็เพราะว่าตั้งแต่ครั้งพุทธกาลนั้นนะพวกพราหมณ์ทั้งหลายเขามีคติทำอยู่ในใจว่าความรักบุตรนั่นแหละยิ่งกว่าความรักอื่นใดเพราะว่าผู้มีลูกเป็นผู้ชายคนหัวปีนั่นแล้วผู้นั้นนะเมื่อตายไปก็จะไม่ได้ไปตกนรกหน่วยชื่อว่าปุตตะเขามีตำราของเขาอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเมื่อพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้แล้ว พระองค์จึงได้ทรงภาษิตนี้ไว้เพื่อให้พุทธบริษัทได้พิสูจน์เทียบเคียงกันดูอะไรจะเป็นความจริงเมื่อพิสูจน์ดูแล้ว ข้อที่ว่าตนแลเป็นที่พึ่งของตนหรือว่าความรักอื่นเสมอด้วยตนไม่มีอันนี้นับว่ามีน้ำหนักมากกว่าก่อนที่คนเราน่ะจะได้ลูกได้เต้าแล้วพอตนเกิดมามารดาบิดาเลี้ยงให้เจริญวัยใหญ่โตมาแล้วก็พยายามรักษาเนื้อรักษาตัวให้ดี เรียนศิลปวิทยามีความรู้ความฉลาดในการครองเรือนอย่างนี้แล้วไปสู่ขอหญิงอื่น
เขาก็จึงยินยอมมาเป็นเมียถ้าหากว่าคนใดเกียจคร้านทำการงานอย่างหนึ่งแล้วก็ประพฤติตนเป็นคนเหลวไหลไม่ทำตนให้เป็นคนดีไม่มีความประพฤติดีสม่ำเสมอเช่นเป็นนักเลงเจ้าชู้บ้างเป็นนักเลงเหล้าเป็นนักเลงเล่นการพนันคบคนชั่วเป็นมิตรอย่างนี้คนประพฤติตนเป็นนักเลงอย่างว่านี่นะคนดีทั้งหลายเขาไม่ต้องการรู้มันจะต้องการกันแต่คนชั่วเหมือนกันนั่นแหละเพราะฉะนั้นน่ะบุคคลผู้หวังความเจริญแก่ตนน่ะก็จึงรักษาตัวประพฤติตนให้เป็นคนดีแล้วก็ถึงจะได้เมียแล้วก็ได้ลูกมาถ้าบุคคลใดไม่รักตนแหละไม่ทนุถนอมตนมันก็ไม่ได้เมียไม่ได้ลูกประพฤติตนให้เป็นคนเกเรไปต่างๆนานาเนี่ยใครๆเขาก็ไม่ต้องการหรือบุคคลผู้เกียจคร้านทำการทำงานแล้วจะไปหาลูกหาเมียอย่างนี้มันก็ไม่ไปหาเพราะว่ามันจะเลี้ยงเขาไปไม่ไหวเพราะฉะนั้นแหละการที่บุคคลจะเป็นผู้ตั้งเนื้อตั้งตัวได้ในทางไหนก็ตามแหละก็เพราะอาศัยความรักตนนี่แหละอยากจะให้ตนมีความสุขความเจริญด้วยลาภยศสรรเสริญและความสุขกายสบายใจนั่นแหละถึงจะได้ประกอบคุณงามความดีใครอยู่ในเพศไหนภูมิไหนเช่นเป็นเพศคฤหัสถ์ก็ต้องทำตนให้เป็นคนมีศีล5 กรรมบท 10ผู้ตั้งตนอยู่ในเพศบรรพชิตก็ต้องเป็นผู้สำรวมในศีลพระปาติโมกข์ ผู้เป็นสามเณรก็ต้องเป็นผู้สำรวมตนอยู่ในสิกขาบท 10 ประการ พร้อมทั้งข้อวัดปฏิบัติสำรวมในเสขียวัตร75 ข้อเนี่ย ก็ได้ชื่อว่าเป็นผู้รักตนถ้าเป็นผู้มีระเบียบมีเคารพต่อระเบียบต่อวินัยที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติแต่งตั้งไว้นั้นเคารพต่อพระธรรมคือศีลสมาธิปัญญาพยายามทำศีลให้บริสุทธิ์พยายามบำเพ็ญสมาธิให้เกิดขึ้นพยายามเจริญปัญญาให้เป็นไปนี่จึงเรียกว่าผู้นั้นเคารพต่อพระธรรมจึงชื่อว่าเป็นผู้รักตนเพราะเมื่อประพฤติตามระเบียบพระธรรมวินัยอย่างว่าเนี่ยตนก็เป็นคนดีบัดนี้เป็นผู้ไม่ได้ทำความชั่วแล้วกิเลสตัณหาบาปธรรมอันหมักหมมมาในจิตใจหลายชาติหลายภพนี้มันก็น้อยเบาบางออกไปจากจิตใจเพราะว่า คนเราเมื่อรักตนแล้วก็กรวดดูตนของตนดังที่กล่าวมาแล้วนั่นนะว่าตนจะเป็นทุกข์ก็เพราะอะไรล่ะเพราะตนสะสมกิเลสบาปธรรมไว้ในใจดังนั้นตนถึงได้เป็นทุกข์เพราะอำนาจของกิเลสบาปธรรมนั่นแหละมันบันดาลให้คนเราทำความชั่วใส่ตัวเองนี่ผู้ใดรักตนแล้วมันก็ต้องเพียรละกิเลสบาปธรรมออกจากกายวาจาใจ กิเลสก็ไม่ใช่อื่นไกลคือความโลภความโกรธความหลงหรือว่าอีก
ศัพท์หนึ่งก็เรียกว่าราคะโทสะโมหะอันนี้นี่กิเลสอย่างแรงราคะความกำหนัดยินดีในกิเลสกามและวัตถุกามโทสะร้ายกาจเมื่อโกรธแล้วยังไม่พอผูกโกรธไว้พยาบาทคิดจองล้างจองผลาญบุคคลผู้ที่ตนไม่พอใจนั้นโมหะหลงเข้าใจผิดอย่างลึกซึ้งเข้าใจผิดคิดว่าทำบุญไม่ได้บุญทำบาปไม่ได้บาปโลกหน้าไม่มีสวรรค์นิพพานไม่มีผู้ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วบรรลุถึงซึ่งความสุขต่างๆไม่มี ผู้ที่มีความเห็นอย่างนี้นะชื่อว่าเป็นผู้มีความหลงอย่างแรงความโลภนั่นหมายถึงความเพ่งเล็งไปในสมบัติของผู้อื่นแล้วก็เป็นผู้มีความโลภในกามทั้งหลายดังกล่าวมานั่นแหละแต่ว่าไม่รุนแรงเหมือนกับราคะ ความโกรธนั้นมันก็มีความโกรธเมื่อใครทำอะไรไม่ถูกอกถูกใจมันก็ฉุนเฉียวขึ้นมาแต่มันไม่รุนแรงถึงกับจะลงไม้ลงมือประหารผู้อื่น ต่อเมื่อระงับความโกรธอันนั้นไม่ได้แล้วบัดนี้ก็เอาแหละเมื่อความโกรธนั้นมันรุนแรงขึ้นมันก็กลายเป็นความพยาบาทเป็นโทสะร้ายกาจสามารถประหารผู้อื่นได้เลยเพราะฉะนั้นแหละเมื่อบุคคลใดรักตนปรารถนาที่จะให้ตนเป็นสุขแล้วมันก็ต้องให้พิจารณาเห็นโทษกิเลสเหล่านี้แล้วเพียรพยายามละกิเลสเหล่านี้ให้เบาบางออกไปจากจิตใจการที่บุคคลจะมาละกิเลสเหล่านี้ได้มันก็ต้องฝึกจิตใจด้วยบัดนี้ เพราะว่ากิเลสมันหมักดองอยู่ในจิตดวงนี้มันไม่ได้อยู่ที่อื่นก็เมื่อไม่มาฝึกใจนี่ให้สงบลงไปแล้วมันจะรู้กิเลสได้ยังไงอ่ะเมื่อฝึกใจนี่ให้สงบลงอำนาจแห่งความสงบเนี่ยมันไปกระทบกับกิเลสมันก็ดิ้นแบบนี้นั่นแหละมันก็แสดงอาการต่างๆตนก็รู้แบบนี้นะนี่ฤทธิเดชของกิเลสเป็นอย่างนี้อย่างนี้เมื่อตนน้อมจิตเข้าสู่ความสงบกิเลสมันไม่ยอมให้สงบมันปั่นจิตให้คิดซ่านไปต่างๆนานานี่ไม่ใช่อื่นไกลแล้วฤทธิเดชของกิเลสนั่นแหละผู้ที่ไม่รู้เรื่องไม่รู้ตัวก็ท้อใจผู้รู้ตัวแล้วก็นี่ของเรื่องของกิเลสนี่เราไม่ต้องกลัวเรายอมพ่ายแพ้ต่อกิเลสมานี่มันนับชาติไม่ถ้วนแล้วเหตุนั้นถึงได้ประสบกับความทุกข์ความเดือดร้อนมาจนถึงปัจจุบันนี้บัดนี้เรารู้ตัวแล้วเราจะไม่ยอมตกเป็นทาสของกิเลสบาปธรรมเหล่านี้ต่อไปเราจะยึดถือเอาบุญเอาคุณความดีต่างๆนี้เป็นกำลังใจแล้วก็จะขจัดกิเลสเหล่านี้ออกไปจากจิตใจด้วยความเพียรเพ่งพินิจพยายามประคองจิตนี้ไว้อย่าให้มันส่งออกไปข้างนอก การปล่อยจิตให้ส่งออกไปข้างนอกนั่นเรียกว่าเป็นผู้ไม่พยายามละกิเลสพยายามสร้างกิเลสให้เกิดขึ้นให้มากขึ้นโดยลำดับไป
การที่บุคคลทวนกระแสจิตเข้ามาภายในมาเพ่งอยู่ในปัจจุบันนี้ห้ามความคิดห้ามจิตคิดออกไปภายนอกพยายามห้ามจิตเสมออันนี้แหละเรียกว่าผู้นั้นเป็นผู้พยายามละกิเลสบาปธรรมเพราะว่าเมื่อห้ามจิตไม่ให้คิดส่งไปข้างนอกแล้วอย่างนี้มันก็ไม่ได้สร้างกิเลสเพิ่มเติมขึ้นอีกกิเลสอันใดที่ได้สั่งสมมาแต่ก่อนนี้แล้วก็พยายามขจัดมันเผามันทิ้งเผามันด้วยตปะธรรมคือความเพ่งความอดทนอดกลั้นไม่ให้กิเลสมันปั่นจิตให้หวั่นไหวไปต่างๆนี่นะขันติตะโปตปะสีโนความอดทนเป็นตปะเครื่องแผดเผากิเลสบาปธรรมให้หมดไปสิ้นไปเพราะฉะนั้นเนี่ยให้พึ่งพากันสร้างความอดความทนนี่ให้เกิดมีขึ้นในใจคนเรานี่ถ้าขาดความอดทนแล้วมันทำความดีไม่ได้นะความเกียจคร้านมันเกิดขึ้นมาแทนแหละเคยไหว้พระเคยภาวนาอยู่เป็นประจำมาอย่างนี้เมื่อขาดความอดทนเข้าไปความเกียจคร้านเข้าไปแทนก็ท้อใจแล้ววะนี่ไม่อยากทำแล้วไม่รู้ตัวเลยว่าความเกียจคร้านมันเป็นภัยต่อชีวิตอย่างไรพอความเกียจคร้านครอบงำจิตใจใจก็อ่อนพับไปตามเลยทำความดีอะไรไม่ได้แล้ววันนี้ นี่แหละไอ้ธรรมทั้งหลายเนี่ยมันมีคู่ปรับอยู่นะกับกิเลสกิเลสเนี่ยมันมีคุณธรรมเป็นคู่ปรับหมายความว่าอย่างนั้นเนี่ยแต่คนเราไม่สร้างคุณธรรมขึ้นในใจเพราะฉะนั้นกิเลสมันถึงไม่เบาบางออกไปถ้าหากว่าผู้ใดมาสร้างคุณธรรมขึ้นในใจอย่างว่านี่ล่ะมันก็เอาชนะกิเลสได้ไม่มากก็น้อยแหละถ้ามันนึกจะเกลียดคร้านขึ้นมาก็นึกถึงขันติธรรมขึ้นมาอย่างนี้ต้องอดไม่อดไม่พ้นจากทุกข์นี่ต้องอดทำความดีต้องมีความเพียรถ้าไม่มีความเพียรแล้วไม่พ้นจากทุกข์ก็ปลอบใจตัวเองเตือนใจตัวเองเข้าบ่อยๆอย่างนี้นี่แหละวิธีสร้างขันติธรรมให้เกิดขึ้นในจิตใจคนใดไม่รู้จักสอนตัวเองเตือนตัวเองแล้วจะไปสร้างคุณธรรมอันดีงามอะไรให้เกิดขึ้นในใจก็ไม่ได้แล้วนี่ให้พึงเข้าใจ เพราะฉะนั้นว่าตนเองสอนตนเองนั่นดีกว่าให้ผู้อื่นสอนผู้อื่นสอนนั้นท่านก็สอนได้เป็นครั้งเป็นคราวเท่านั้นแหละไม่ใช่ว่าเราจะมานั่งสอนเราอยู่ตลอดเวลาได้เมื่อไหร่อันตนเองนั่นย่อมมีโอกาสสอนตนเองได้ทุกเมื่อเลยถ้าตนเองไม่ประมาทนะถ้าประมาทแล้วก็อย่างว่านั่นแหละมันก็สอนตัวเองไม่ได้จิตใจตกเป็นทาสของกิเลสตัณหาแล้วมันก็ไม่มีอุบายอะไรที่จะมาสอนจิตสอนใจตัวเองเลยนั่นเรียกว่าความประมาทชื่อว่าไม่รักตนคนเช่นนั้นนะไปรักกิเลสตัณหายิ่งกลัวตนกิเลสตัณหามันก็มีมายาสาไถกับจิตใจนี่ไม่ใช่น้อยเหมือนกันแหละมันมีมายาหลอกใจนี่ให้ชุ่มชื่นไปกับรสชาติของกิเลสตัณหานั้นเช่นเมื่อมันเกิดความรักขึ้นมาอย่างนี้แหมรู้สึกว่าใจนั้นลื่นเลงบันเทิงไม่เศร้าไม่โศกเลยความรักมันจับใจเข้าไปแล้วนี่มันเป็นอย่างนี้นะค
คนเราเหตุที่มันจะหลงความรักนี่มันก็อุปมาเหมือนอย่างยาพิษเคลือบน้ำตาลนั่นเองเนี่ยธรรมดายาพิษเมื่อเราเอาเข้าปากทีแรกอมเข้าไปนี่รู้สึกหวานฉ่ำนั่นแหละชวนให้กลืนลงในกระเพาะนุ่นอย่างนี้พอน้ำตาลละลายออกไปยาพิษละลายออกทีนี้เอาแล้วยาพิษมันทำฤทธิ์แล้วบัดนี้นะบุคคลผู้นั้นก็ถ้าหากว่าไม่ถึงตายก็เรียกว่าคางเหลืองส่วนมากมีแต่ตายนะถ้าใครได้กินยาพิษลงไปแล้ว อันนี้ก็เหมือนกันเนี่ยผู้ใดตกเป็นทาสแห่งความรักเข้าไปแล้วก็หน้ามืดแล้วมองไม่เห็นอะไรเป็นอะไรมันจะตกนรกสักกี่หลุมมันก็ยอมไปความรักนี่มันทำให้คนเราหน้ามืดไม่รู้จักดีไม่รู้จักชั่วอะไรมันจะเป็นทุกข์อย่างไรก็ยอมหมดทุกอย่างเลยเป็นอย่างนี้คนเรานะเรียกว่ามันไปรักสิ่งอื่นยิ่งกว่ารักตัวพูดง่ายๆ ถ้าบุคคลรักตนยิ่งกว่าสิ่งอื่นแล้วมันก็ต้องเรียนรู้นะสิ่งใดที่เป็นศัตรูนำทุกข์มาให้แก่ตนเมื่อตนรู้แล้วตนก็ไม่สั่งสมมันเพราะว่ากิเลสทั้งหลายหรือความชั่วทั้งหลายมันไม่ใช่เกิดมาแต่ข้างนอกตัวเองหักสร้างขึ้นเมื่อสร้างมันขึ้นมาแล้วมันก็เผาตัวเองเหมือนอย่างไฟนี่แหละเมื่อบุคคลเอาหญ้าแห้งมาไม้แห้งมารวมๆเข้าแล้วจุดเข้าไปอย่างนี้ไฟมันก็ลุกขึ้นมันก็ไหม้สิ่งเหล่านั้นไปไม่มีเหลือไฟมันก็เกิดจากคนบัดนี้น่ะคนนั่นน่ะจุดเข้าไปน่ะมันถึงไหม้ถ้าคนไม่ไปจุดไม่แห้งนั้นไฟจะเกิดไม่ได้เลยอันนี้เหมือนกันเนี่ยถ้าจิตใจเนี่ยไม่สร้างความรักไม่สร้างความชังไม่สร้างความหลงให้เกิดขึ้นแล้วกิเลสอันนี้มันจะไม่เกิดขึ้นเลย อันนี้บุคคลได้สร้างกิเลสเหล่านี้เป็นเชื้อสายสืบเนื่องกันมาแต่อดีตชาติหนหลังนู่นนะไม่รู้ว่ากี่ชาติมาแล้วที่ท่องเที่ยวเกิดตายมาในสงสารนี่ก็อาศัยกิเลสเหล่านี้แหละเป็นพาหนะเสวยสุขบ้างเสวยทุกข์บ้างมาในสงสารอันนี้นะนี่แหละให้พึ่งพากันคิดให้ดี ทีนี้ท่านผู้ใดเป็นผู้ตื่นตัวล่ะแล้วรู้จักรักตัวเองให้เป็นบัดนี้ท่านผู้นั้นก็พยายามสั่งสมบุญกุศลบารมีธรรมให้แก่กล้าขึ้นในตนชอบบุญชอบกุศลเพราะมองเห็นแล้วเนี่ยอันสิ่งอื่นที่จะมาอำนวยความสุขให้แก่ตนไม่มีเลยมีแต่บุญกุศลนี่เท่านั้นผู้ใดมองเห็นทางแห่งความสุขด้วยการสั่งสมบุญกุศลอย่างว่านี้ด้วยตนเองแล้วผู้นั้นมันก็ต้องหมั่นขยันและทำความดีเข้าไปมันก็เกลียดต่อความชั่วแหละเมื่อมันชอบความดีแล้วคนเรานะถ้าไปชอบกับความชั่วแล้วมันก็ต้องเกลียดความดีตรงกันข้ามอย่างนี้แหละ เพราะฉะนั้นนะควรพากันศึกษาให้รู้ให้เข้าใจวิถีชีวิตของตนให้ถูกต้องตามทำนองครองธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าทรงสอนให้คนเรารักตนเองยิ่งกว่ารักสิ่งอื่นนี่ธรรมะบรรยายที่แสดงในวันนี้นะเมื่อเป็นเช่นนี้เมื่อตนหากว่าตนเป็นที่รักของตนอย่างยิ่งตนก็ต้องดำริสิว่าทำอย่างไรตนถึงจะพ้นจากทุกข์
ทำอย่างไรตนจึงเป็นทุกข์นี่ต้องให้รู้ทั้งสองหน้าถ้าไม่รู้สองหน้าอย่างนี้มันไม่เบื่อทุกข์นั่นแหละเมื่อพิจารณาดูแล้วโอ้ตนไปยึดถืออย่างนั้นอย่างนั้นตนถึงเป็นทุกข์ตนไปยึดถือเอาทางแห่งความชั่วไปยึดถือเอาสิ่งที่ไม่เป็นสาระประโยชน์มาเป็นอารมณ์เหตุนั้นตนถึงได้เป็นทุกข์นี่มันก็รู้สิบัดนี้เมื่อมันรู้อย่างนั้นมันก็ละเหตุอันนั้นแล้วมันก็ไม่ยึดถือเอาเหตุแห่งความทุกข์เหล่านั้นไว้ในใจทำอย่างไรตนยังเป็นสุขก็ต้องพิสูจน์พิจารณาดูว่าพระพุทธเจ้าทรงสอนอย่างไรนั่นแหละแต่คำสอนของพระองค์มีมากมายแต่สรุปลงแล้วก็มาชำระจิตดวงนี้นั่นแหละเพราะว่าจิตดวงนี้เมื่อหากว่ามันมัวหมองอยู่ด้วยอุปกิเลสต่างๆแล้วมันก็เป็นทุกข์ตรงกันข้ามถ้ามาชำระขับไล่อุปกิเลสบาปธรรมต่างๆออกจากจิตดวงนี้แล้วจิตดวงนี้มันก็สงบไม่เดือดร้อนสว่างแล้วก็สบายมันก็อิ่มไม่ดิ้นรนทะเยอทะยานเนี่ยลักษณะแห่งความสุขของดวงจิตที่แท้จริงนี่นะเรียกว่าเป็นความสุขที่แท้จริงนะ ไม่ใช่เป็นความสุขจอมปลอมความสุขจอมปลอมนั่นความสุขอาศัยวัตถุภายนอกอาศัยเงินทองเข้าของอาศัยลาภยศสรรเสริญเยินยอต่างๆก็เมื่อสิ่งเหล่านั้นวิบัติแปรปรวนไปแล้วความสุขเหล่านั้นก็หายไปตามกันนั่นแหละท่านจึงเรียกว่าความสุขจอมปลอมการมาชำระจิตใจให้ผ่องใสสะอาดปราศจากกิเลสบาปธรรมนี่อันนี้เป็นความสุขไม่ต้องอิงอาศัยสิ่งใดจิตนี่นะเมื่อกิเลสบาปธรรมมันระงับออกไปแล้วมันตั้งมั่นลงด้วยตนเองเลยแบบนี้ไม่ต้องไปอาศัยสิ่งอื่นแล้วมันตั้งมั่นลงเองแหละไม่มันอิ่มมันอยู่ตัวเลยอันที่มันหิวอยู่นั้นเพราะกิเลสมันย้อมเอาเรื่องมันตัณหามันย้อมจิตให้เกิดความอยากความหิวไม่รู้จักจบจักสิ้นนั่นแหละเพราะฉะนั้นให้พึ่งพากันเพียรพยายามชำระจิตใจอันนี้ให้มันบริสุทธิ์ผุดผ่องไปเอาทานมาชำระความโลภออกไปจากดวงจิตนี้เอาศีลมาชำระความโกรธความพยาบาทต่างๆหรือว่าเอาเมตตาธรรมกรุณาธรรมผสมกับศีลด้วยมาชำระจิตดวงนี้ให้ปราศจากความโกรธความพยาบาทต่างๆเอาภาวนาเอาสติสัมปชัญญะมาชำระจิตใจอันนี้ ให้บริสุทธิ์จากความหลงความไม่รู้ตัวสร้างสติสัมปชัญญะให้แก่กล้าขึ้นไปแล้วมันก็รู้ตัวได้แล้ววันนี้พอรู้ตัวได้ความหลงมันก็หายรู้ตัวได้ก็คือรู้ว่าจิตของตนนี่มันสงบอยู่มันตั้งมั่นอยู่แล้วก็จิตนี้ก็มีปัญญาเห็นแจ้งในขันธ์ห้านี้ว่าเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาไม่ใช่ของเราของเขาอะไรแต่ก่อนเราถือว่าเป็นของเรานั่นเรียกว่ามันหลงอยู่บัดนี้พอมันรู้ชัดขึ้นมาแล้วมันไม่ใช่ของเราเสียแล้วมันก็ปล่อยก็วางขันธ์ห้านี้ได้เมื่อมันรู้ตัวอย่างนี้แล้วนะนั่นแหละท่านจึงว่าไอ้ความหลงเนี่ยไม่มีอย่างอื่นที่จะกำจัดมันได้มีภาวนานี่แหละภาวนาคือทวนกระแสจิตเข้ามาในปัจจุบันนี้อย่าส่งกระแสจิตให้
ไหลไปตามอารมณ์ภายนอกถ้าส่งกระแสจิตนี้ให้ไหลไปตามอารมณ์ภายนอกแล้วก็ลืมตัวแล้วไม่รู้ตัวเลยว่าจิตใจของตนมัวหมองอยู่อย่างไรจิตใจของตนยึดเอาบาปเอาความชั่วไว้อย่างไรก็ไม่รู้เลยไม่สามารถจะละความชั่วเหล่านั้นได้เพราะไม่รู้นี่เมื่อทวนกระแสเข้ามารวมกำลังกันอยู่ภายในนี้แล้วกำลังศีลก็มีกำลังสมาธิก็มีกำลังปัญญาก็มีอย่างนี้แล้วมันก็สามารถที่จะละกิเลสบาปธรรมอันมันหมักดองอยู่ในจิตใจนี้ให้เบาบางไปหมดไปสิ้นไปได้อย่างนี้แหละจึงชื่อว่าเป็นผู้รักตนคนเรานะเมื่อรักตนแล้วก็เพียรพยายามชำระจิตใจที่เศร้าหมองอยู่ด้วยกิเลสบาปธรรมนี้ให้เบาบางไปถึงแม้ว่าเรายังจะละให้ขาดหมดไม่ได้ก็พยายามละมันไปทีละเล็กทีละน้อย